ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหลังม่านสีเทาครับรายการที่จะพาทุกคนไปสำรวจเบื้องลึกเบื้องหลังของเหตุการณ์ที่ผู้คนอาจมองข้ามเพราะความจริงมักถูกซ่อนไว้หลังม่านแดดร่มลมตกที่หมู่บ้านจัดสรรเปิดใหม่ชานเมืองบรรยากาศเงียบสงบดูเหมือนจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับชีวิตใหม่ของพี่น้อยหญิงวัยกลางคนที่ตัดสินใจนำเงินก้อนสุดท้ายจากการเกษียณอายุก่อนกำหนดมาลงทุนเปิดร้านขายของชำเล็กๆหน้าบ้านกลิ่นสีที่เพิ่งทาใหม่และชั้นวางของที่ยังว่างเปล่ามันคือความหวังครับความหวังที่จะมีรายได้เลี้ยงชีพในบั้นปลายชีวิตพี่น้อยเช็ดกระจกตู้แช่ด้วยความภาคภูมิใจในหัวก็คิดคำนวณว่าพรุ่งนี้จะต้องไปตลาดค้าส่งเพื่อสั่งของมาลงร้านเพิ่มในจังหวะนั้นเองรถเก๋งสีขาวสะอาดตาดูภูมิฐานก็ขับมาจอดที่หน้าร้านชายคนหนึ่งก้าวลงมาเขาแต่งกายดูดีใส่เสื้อเชิ้ตปักโลโก้บริษัทเครื่องดื่มชื่อดังในมือถือแฟ้มเอกสารและแท็บเล็ตเขายิ้มแย้มเดินเข้ามาทักทายพี่น้อยด้วยท่าทางที่ดูมืออาชีพมากเขาแนะนำตัวว่าชื่อวิสรุตเป็นเซลล์ดูแลเขตนี้โดยเฉพาะเขาบอกว่าเห็นร้านเพิ่งเปิดใหม่เลยอยากเข้ามาเสนอโปรโมชั่นต้อนรับร้านค้าใหม่ที่หาจากไหนไม่ได้อีกแล้ววิสรุตเริ่มร่ายยาวถึงสิทธิประโยชน์ที่พี่น้อยจะได้รับเขาบอกว่าพี่ครับช่วงเปิดร้านใหม่แบบนี้พี่ต้องเน้นพวกเหล้าเบียร์ครับเพราะมันคือตัวดึงลูกค้าเข้าพิกัดร้านเราตอนนี้บริษัทมีโปรโมชั่นพิเศษสุดๆถ้าสั่งเบียร์50ลังผมแถมฟรีให้เลย2ลังทันทีแถมยังมีส่วนลดเงินสดให้อีกชุดใหญ่พี่น้อยฟังแล้วหูผึ่งครับเพราะปกติของพวกนี้กำไรต่อขวดมันน้อยมากการได้ของแถมและส่วนลดขนาดนี้หมายถึงกำไรที่เพิ่มขึ้นมหาศาลแต่ความฉลาดของคนร้ายคือมันไม่กดดันครับวิสรุตทำเป็นเช็คข้อมูลในแท็บเล็ตแล้วบอกว่าอ้อพี่ครับวันนี้ผมมีขบวนรถส่งของบริษัทวิ่งผ่านมาแถวนี้พอดีมีรถกระบะตามมาอีก3คันถ้าพี่ตกลงตอนนี้ผมจะให้เขาเอาของมาลงให้เลยพี่ไม่ต้องเหนื่อยขับรถไปขนเองไม่ต้องเสียค่าน้ำมันไม่ต้องแบกให้ปวดหลังแถมวันนี้เรามีน้องๆมาช่วยจัดเรียงของขึ้นชั้นให้ฟรีด้วยนะครับพี่นั่งรอรับเงินทอนอย่างเดียวพอจิตวิทยาที่วิสรุตใช้คือการสร้างความสะดวกสบายมาปิดกั้นความระมัดระวังครับพี่น้อยที่กำลังเหนื่อยกับการจัดร้านพอได้ยินว่ามีคนมาส่งถึงที่มีคนมาเรียงของให้แถมราคาถูกกว่าไปซื้อเองมีหรือครับที่จะไม่สนใจพี่น้อยเริ่มคล้อยตามและในตอนที่เธอกำลังจะพยักหน้าตกลงเสียงรถกระบะ3คันก็แล่นเข้ามาจอดเรียงรายหน้าร้านจริงๆเหมือนกับที่วิสรุตพูดไว้ไม่มีผิดเพี้ยนเลยเสียงประตูปิดลงพร้อมกับกลุ่มชายชะกัน 4-5 คนที่ดูขยันขันแข็งก้าวลงมาจากรถกระบะเหล่านั้นพี่น้อยมองภาพตรงหน้าด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนจากความระแวงเป็นความเชื่อมั่นทันทีเพราะภาพที่เห็นมันดูเป็นระบบระเบียบมากรถทุกคันมีโครงเหล็กบรรทุกสินค้ามาเต็มพิกัดทั้งลังน้ำมันพืชผงซักฟอกลังบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปและที่สำคัญคือลังเบียร์ที่วางซ้อนกันสูงเป็นตับวิสรุตหันไปสั่งตาลูกน้องด้วยเสียงอันดังเฮ้ยพวกเราขนของลงให้พี่เขาเลยนะจัดเรียงให้สวยงามตามที่พี่เขาต้องการล่ะจากนั้นเขาก็หันกลับมาหาพี่น้อยด้วยรอยยิ้มพิมพ์ใจพี่น้อยครับไหนๆรถก็มาแล้วผมแนะนำว่าพี่สั่งพวกสินค้าอุปโภคบริโภคไปด้วยเลยดีไหมครับราคาที่ผมให้เนี่ยเป็นราคาส่งจากโรงงานโดยตรงไม่ผ่านยี่ปัวสาปัวพี่เอาไปขายปลีกได้กำไรเน้นๆเลยนะแถมพี่ไม่ต้องสำรองเงินสดเยอะผมจัดเป็นเซ็ตโปรโมชั่นเริ่มต้นสำหรับร้านใหม่ให้ครับพี่น้อยเริ่มเดินดูของหลังรถเห็นสินค้ามากมายหลายยี่ห้อที่คุ้นตาทุกอย่างดูปกติมากพนักงานคนหนึ่งชื่อพลเดินเข้ามาพูดคุยอย่างเป็นกันเองป้าครับเดี๋ยวผมย้ายกระสอบข้าวสารไปไว้ด้านในให้นะป้าจะได้ไม่ต้องยกเองงานหนักๆบอกพวกผมได้เลยครับความมีน้ำใจจอมปลอมเหล่านี้คือส่วนหนึ่งของแผนการที่ทำให้เหยื่อตายใจพี่น้อยรู้สึกประทับใจมากที่ได้รับการบริการดีขนาดนี้เธอเริ่มคิดว่าการเจอวิสรุตวันนี้คือโชคดีที่สุดตั้งแต่เริ่มทำร้านมาในขณะที่พนักงานเริ่มลำเลียงกล่องสินค้าเข้าไปในร้านอย่างรวดเร็ววิสรุตก็ชวนพี่น้อยไปนั่งที่โต๊ะบัญชีเขาเริ่มเขียนใบสั่งสินค้าที่มีรายการยาวเป็นหางว่าวทุกรายการที่เขาเสนอมาพี่น้อยรู้สึกว่ามันจำเป็นต้องมีติดร้านทั้งนั้นน้ำมันพืชยี่ห้อนี้ขายดีครับพี่ผมจัดให้5ลังน้ำตาลทรายอีก2กระสอบ
ผงซักฟอกไซส์ประหยัดนี่ลูกค้าชอบมากเขาพูดไปเรื่อยๆมือก็จดราคาที่ดูแสนจะถูกลงในกระดาษพี่น้อยมองดูยอดเงินรวมที่วิสรุตคำนวณออกมามันเป็นตัวเลขหลักแสนครับใจหนึ่งเธอก็ตกใจแต่อีกใจหนึ่งเธอก็เห็นของเต็มร้านที่พนักงานกำลังเร่งมือจัดวางพี่น้อยครับยอดรวม 100,000 บาทพอดีสำหรับยอดของล็อตใหญ่ขนาดนี้พี่ลองคิดดูนะถ้าพี่ไปซื้อเองพี่ต้องจ่ายแพงกว่านี้อย่างน้อย 20,000 บาทแถมต้องจ่ายค่ารถขนส่งอีกแต่นี่ผมจัดการให้หมดจ่ายเงินสดหน้างานได้เลยผมออกใบรับเงินชั่วคราวให้ทันทีครับความวุ่นวายในร้านเริ่มเกิดขึ้นพนักงานเดินเข้าเดินออกขวักไขว่บางคนส่งเสียงตะโกนถามเรื่องที่วางของบางคนขอไปเข้าห้องน้ำมันเป็นการสร้างบรรยากาศให้สับสนจนเหยื่อไม่มีเวลาคิดทบทวนพี่น้อยเดินไปดูที่ชั้นวางเห็นกล่องสินค้าวางเรียงรายสวยงามเต็มไปหมดเธอเริ่มหยิบเงินสดที่เตรียมไว้สำหรับสต็อกของออกมานับโดยที่ไม่รู้เลยว่าภายใต้กล่องกระดาษสีสันสวยงามที่วางซ้อนกันอยู่นั้นมันมีความลับบางอย่างที่เธอกำลังจะได้เรียนรู้อย่างแสนสาหัสและในขณะที่มือของพี่น้อยกำลังจะยื่นเงินแสนให้กับวิสรุตเธอก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่ผิดปกติที่ท้ายรถกระบะคันที่3แต่ก่อนที่เธอจะเอ่ยปากถามวิสรุตก็พูดแทรกขึ้นมาด้วยเรื่องที่น่าสนใจกว่าจนเธอละความสนใจไปเสียก่อนความจริงที่ซ่อนอยู่หลังกองกล่องเหล่านั้นคืออะไรกันแน่กันความสงสัยที่เกิดขึ้นที่ท้ายรถกระบะคันที่3นั้นมันเป็นเพียงแวบเดียวจริงๆครับพี่น้อยเห็นผ้าใบคลุมของที่ดูพรุงพรังผิดปกติแถมขอบหนังที่โผล่ออกมามันดูเก่าและมีรอยบุบเบี้ยวแต่ก่อนที่สมองจะประมวลผลเสร็จวิสรุตก็ก้าวเข้ามาบังทัศนียภาพนั้นไว้ทันทีเขาชวนคุยเรื่องกำไรที่จะได้จากน้ำตาลทรายและน้ำมันพืชล็อตนี้พร้อมกับส่งสมุดรายการสินค้าที่มีตัวเลขส่วนลดสีแดงตัวโตๆมาให้ดูมันคือการดึงความสนใจกลับมาที่ผลประโยชน์ซึ่งเป็นจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของมนุษย์ครับพี่น้อยครับดูตรงนี้สิถ้าพี่ขายน้ำมันขวดละ65 บาทจากทุนที่ผมให้พี่จะได้กำไรขวดละ10 บาทเลยนะวันหนึ่งขายสัก20 ขวดเดือนหนึ่งพี่ได้ค่าไฟฟรีๆแล้วครับเสียงของวิสรุตนั้นนุ่มนวลและดูน่าเชื่อถือเขารู้ดีว่าคนที่เพิ่งเปิดร้านใหม่มักจะกังวลเรื่องการคืนทุนเขาจึงเน้นย้ำเรื่องตัวเลขกำไรซ้ำๆจนพี่น้อยลืมความผิดปกติที่เห็นไปชั่วขณะในขณะเดียวกันทีมงานของวิสรุตที่ชื่อตองกับเก่งก็เริ่มเร่งมือกันอย่างผิดสังเกตพวกเขาขนลังสินค้าเข้าไปวางซ้อนกันในพื้นที่ด้านหลังร้านที่ค่อนข้างมืดและแคบพี่น้อยพยายามจะเดินเข้าไปช่วยแต่เก่งก็ขวางไว้พร้อมรอยยิ้มโอ้ยป้าไม่ต้องครับงานแบกหามปล่อยพวกผมจัดการเองป้านั่งดูรายการของกับหัวหน้าผมเถอะเดี๋ยวพวกผมจัดเรียงแยกประเภทให้เสร็จสับป้าจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมาจัดใหม่ภายหลังนี่คือจิตวิทยาการสร้างความเกรงใจครับเมื่อเหยื่อรู้สึกว่าได้รับการบริการที่ดีเกินคาดก็จะเริ่มรู้สึกเกรงใจจนไม่กล้าเข้าไปตรวจสอบความเรียบร้อยอย่างละเอียดพี่น้อยมองเห็นเงาคนวูบวาบอยู่ในร้านเสียงลังกระดาษกระทบกันดังสนั่นหวั่นไหวดูเหมือนทุกคนกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อเธอความรู้สึกผิดชอบชั่วดีในใจพี่น้อยทำให้เธอรู้สึกว่าคนกลุ่มนี้เป็นคนดีเหลือเกินที่มาช่วยขยับขยายร้านให้เธอในราคาที่ถูกแสนถูกแบบนี้วิสรุตเห็นว่าเหยื่อเริ่มติดกับดักทางอารมณ์อย่างสมบูรณ์เขาจึงเริ่มปิดการขายด้วยการสร้างสถานการณ์เร่งด่วนพี่ครับพอดีผมต้องรีบไปเคลียร์ยอดที่โกดังใหญ่ต่อถ้าพี่โอเคกับยอดนี้ผมรบกวนขอเป็นเงินสดนะครับเพราะเป็นยอดโปรโมชั่นพิเศษที่พนักงานอย่างผมต้องสำรองจ่ายเข้าบริษัทไปก่อนเพื่อล็อกราคานี้ให้พี่ถ้าโอนผ่านระบบบริษัทราคาจะเด้งกลับไปเป็นราคาปกติทันทีพี่โอเคไหมครับแรงกดดันเรื่องเวลาและเงื่อนไขราคาพิเศษทำให้พี่น้อยไม่มีทางเลือกอื่นในหัวของเธอตอนนี้มีแต่ภาพสินค้าเต็มร้านและความสะดวกสบายที่ได้รับเธอเดินเข้าไปในบ้านหยิบห่อเงินสด 100,000 บาทที่เก็บไว้อย่างดีออกมามือของเธอสั่นเล็กน้อยตอนที่ยื่นห่อเงินนั้นให้วิสรุตมันคือเงินเก็บทั้งชีวิตแต่วิสรุตกลับรับมันไปด้วยท่าทางที่ดูเป็นธรรมชาติที่สุดราวกับว่านี่คือเรื่องปกติที่เขาทำอยู่ทุกวันเขาเริ่มนับเงินอย่างรวดเร็วและแม่นยำในขณะที่สายตาของเขาลอบมองไปที่พนักงานของเขาที่ส่งสัญญาณบางอย่างมาจากในร้านเมื่อเงิน 100,000 บาทถูกเก็บเข้ากระเป๋าของวิสรุตบรรยากาศในร้านชำเล็กๆแห่งนั้นก็เปลี่ยนไปทันทีครับไม่ใช่ความตึงเครียดแต่มันคือความรีบเร่งที่แฝงไปด้วยความโล่งใจของฝ่ายมิจฉาชีพวิสรุตหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งออกมามันคือใบเสร็จรับเงินที่หัวกระดาษพิมพ์ชื่อบริษัทดูน่าเชื่อถือ
เขากรอกตัวเลขและเซ็นชื่อกำกับอย่างลวกๆก่อนจะส่งให้พี่น้อยนี่ครับพี่น้อยใบรับเงินชั่วคราวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะให้ฝ่ายบัญชีส่งใบกำกับภาษีตัวจริงตามมาให้นะครับในวินาทีนั้นเองตองกับเก่งก็เดินออกมาจากด้านในร้านพอดีพวกเขาปาดเหงื่อพลางบอกว่าป้าครับของจัดเรียงเสร็จหมดแล้วนะเหล้าเบียร์อยู่ด้านในสุดตามที่ป้าบอกส่วนพวกของใช้ผมวางซ้อนไว้ให้เป็นระเบียบแล้วป้าลองไปเช็คดูได้เลยแต่พวกผมต้องขอตัวก่อนนะพี่วิสรุตรถคันอื่นเขารอส่งของที่ตลาดนัดตอนเย็นต่อความเร่งรีบของพวกเขาทำให้พี่น้อยรู้สึกเกรงใจและรีบตอบตกลงไปโดยไม่ได้เอะใจจ้ะขอบใจพวกเองมากนะเหนื่อยกันแยะเลยเดี๋ยวป้าเอาค่าน้ำให้คนละ100พี่น้อยควักเงินทอนให้พนักงานเหล่านั้นด้วยความใจดีแต่พวกเขากลับรีบโบกมือปฏิเสธและรีบขึ้นรถไปอย่างรวดเร็วรถกระบะทั้ง3คันติดเครื่องยนต์ควันขโมงวิสรุตเองก็รีบลาพี่น้อยผมไปก่อนนะครับพี่น้อยพรุ่งนี้ช่วงสายๆผมจะแวะมาดูความเรียบร้อยให้อีกรอบนะครับรวยๆเฮงๆครับพี่เสียงเครื่องยนต์ค่อยๆลับหายไปจากหน้าบ้านทิ้งไว้เพียงความเงียบสงบที่ดูแปลกประหลาดพี่น้อยยืนอยู่หน้าร้านที่ตอนนี้ดูเต็มไปด้วยสินค้าหลากหลายชนิดตามที่เธอฝันไว้เธอรู้สึกอิ่มเอมใจอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจเดินเข้าไปสำรวจผลงานของพนักงานเหล่านั้นในพื้นที่ด้านหลังร้านกลิ่นกระดาษลังใหม่ๆอ้วนอยู่ในอากาศพี่น้อยมองดูกองลังสินค้าที่วางเรียงรายสูงท่วมหัวเธอเริ่มสังเกตเห็นว่าการจัดเรียงมันดูแปลกๆลังที่อยู่ชั้นบนสุดดูเหมือนจะวางไว้เพื่อปิดกั้นไม่ให้เห็นอะไรบางอย่างที่อยู่ด้านหลังเธอเดินเข้าไปใกล้กองลังเบียร์ที่วิสรุตบอกว่าเป็นสินค้าโปรโมชั่น50ลังแถม2ลังเธอเอื้อมมือไปหยิบเบียร์ออกมาสักขวดเพื่อจะเอามาแช่เย็นไว้รอขายแต่พอเธอออกแรงยกลังนั้นกลับเบาหวิวเหมือนไม่ได้บรรจุอะไรไว้ข้างในเลยหัวใจของพี่น้อยเริ่มเต้นผิดจังหวะเธอรีบดึงลังนั้นลงมาดูพบว่าเทปกาวที่ปิดฝาลังไว้อย่างแน่นหนานั้นเมื่อแกะออกดูภายในกลับว่างเปล่าไม่มีเบียร์แม้แต่ขวดเดียวเธอใจเสียรีบแกะลังถัดไปและถัดไปเรื่อยๆลังผงซักฟอกลังน้ำมันพืชลังบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทุกอย่างเหมือนกันหมดครับมันคือกล่องเปล่าที่ถูกบรรจุมาเพื่อสร้างภาพลวงตาเท่านั้นเหงื่อเย็นๆเริ่มซึมตามแผ่นหลังพี่น้อยซุดตัวลงนั่งกับพื้นท่ามกลางกองกล่องกระดาษที่ไร้ค่าเธอพยายามคว้าโทรศัพท์มือถือขึ้นมาโทรหาเบอร์ของวิสรุตที่ให้ไว้แต่สิ่งที่เธอได้ยินกลับมีเพียงเสียงสัญญาณที่บอกว่าเลขหมายนี้ยังไม่เปิดใช้บริการวินาทีนั้นเองที่ความจริงอันเจ็บปวดกระแทกเข้ากลางใจเงินแสนที่หามาทั้งชีวิตปลิวหายไปพร้อมกับขบวนรถเหล่านั้นภายในเวลาไม่ถึงชั่วโมงและสิ่งที่เหลืออยู่หลังม่านแห่งคำลวงนี้มีเพียงกล่องกระดาษเปล่ากับหนี้สินที่เธอยังไม่รู้จะจัดการอย่างไรต่อมือที่สั่นเทาของพี่น้อยค่อยๆเอื้อมไปสัมผัสกล่องกระดาษลังเหล่านั้นอีกครั้งราวกับหวังว่าสิ่งที่เห็นจะเป็นเพียงแค่ฝันร้ายชั่วคราวแต่ความเบาหวิวของมันยามที่ยกขึ้นมากลับย้ำเตือนถึงความจริงที่ว่าเงินแสนของเธอปลิวหายไปแล้วจริงๆเสียงลมพัดผ่านช่องประตูร้านที่ยังเปิดกว้างไว้รอลูกค้าบัดนี้มันกลับฟังดูหวีดหวิวและอ้างว้างอย่างบอกไม่ถูกพี่น้อยซุดตัวลงนั่งกอดเข่าท่ามกลางกองขยะราคาแพงเหล่านั้นน้ำตาที่กลั้นไว้เริ่มไหลอาบแก้มเธอไม่ได้เสียดายแค่เงินแต่มันคือความเจ็บใจที่โดนหลอกด้วยความใจดีของตัวเองในขณะที่โลกทั้งใบของพี่น้อยกำลังพังทลายเสียงมอเตอร์ไซค์ก็แล่นมาจอดหน้าร้านเป็นอ้อมหลานสาวที่เพิ่งกลับจากที่ทำงานอ้อมมองเห็นสภาพร้านที่เต็มไปด้วยลังกระดาษและเห็นน้าสาวนั่งร้องไห้อยู่บนพื้นก็รีบวิ่งเข้ามาหาด้วยความตกใจน้าน้อยเกิดอะไรขึ้นทำไมของเต็มร้านแบบนี้แล้วน้าร้องไห้ทำไมพี่น้อยพูดอะไรไม่ออกได้แต่ชี้มือไปที่กองลังเหล่านั้นอ้อมลองหยิบขึ้นมาดูเพียงกล่องเดียวเธอก็รู้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะกล่องมันเบาจนแทบจะปลิวตามลมได้อ้อมรีบประคองพี่น้อยไปนั่งพักแล้วเริ่มสำรวจความเสียหายอย่างละเอียดเธอพบว่าไม่ใช่แค่กล่องเบียร์50ลังเท่านั้นที่เป็นกล่องเปล่าแต่รวมไปถึงลังน้ำมันพืชผงซักฟอกและสินค้าแทบทุกอย่างที่วิสรุตขนลงมาให้ทุกอย่างถูกจัดเรียงไว้ด้วยความประณีต
เพื่ออำพรางความจริงลังที่อยู่ด้านหน้าและด้านบนจะถูกปิดเทปกาวไว้อย่างดีส่วนลังที่อยู่ด้านในสุดกลับพบว่ามีเศษกระดาษหรือขวดน้ำเปล่าใส่ไว้เพื่อเพิ่มน้ำหนักเล็กน้อยเวลาขยับกองลังพวกมันทำกันเป็นขบวนการนะน้อยอ้อมพูดเสียงเครียดพลางมองไปรอบๆร้านมันใช้เวลาที่น้ากำลังเพลินกับการดูรายการของและจังหวะที่พนักงานคนอื่นๆชวนน้าคุยเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจขนกล่องเปล่าเหล่านี้เข้ามาวางแทนที่มันเป็นจิตวิทยาที่แสบมากเพราะพวกมันรู้ว่าคนทำมาหากินจะเกรงใจคนขยันเห็นพวกมันแบกหามหนักๆก็ไม่กล้าเข้าไปวุ่นวายพี่น้อยฟังแล้วก็ได้แต่สะอื้นความเชื่อใจที่เธอมีให้ต่อวิสรุตและลูกน้องบัดนี้มันกลายเป็นอาวุธที่ย้อนกลับมาทิ่มแทงหัวใจเธอเองอ้อมพยายามตั้งสติและถามถึงกล้องวงจรปิดแต่พี่น้อยสายหน้าบอกว่าช่างยังไม่ได้มาติดตั้งให้เลยความโชคดีที่วิสรุตบอกว่าวันพฤหัสเป็นวันมงคลบัดนี้มันชัดเจนแล้วว่าเป็นวันที่พวกมันเลือกมาแล้วเพราะรู้ว่าร้านยังไม่พร้อมเรื่องระบบรักษาความปลอดภัยแต่ในความโชคร้ายนั้นอ้อมกลับนึกอะไรขึ้นมาได้บางอย่างเธอจำได้ว่าเพื่อนบ้านที่ถัดไปอีก3 คูหามีกล้องหน้าบ้านที่ส่องมาถึงถนนใหญ่อ้อมไม่รอช้ารีบพยุงน้าสาวขึ้นและพาเดินไปยังบ้านหลังนั้นด้วยความหวังอันน้อยนิดว่าอาจจะได้เห็นป้ายทะเบียนของรถฆาตกรเงียบทั้ง3 คันนั้นบ้างบรรยากาศที่บ้านเพื่อนบ้านเต็มไปด้วยความตึงเครียดเมื่อภาพจากกล้องวงจรปิดค่อยๆปรากฏขึ้นบนหน้าจอคอมพิวเตอร์เราเห็นรถเก๋งสีขาวของวิสรุตขับนำเข้ามาตามด้วยรถกระบะ3 คันที่มีผ้าใบคลุมมิดชิดท่าทางของพวกมันดูเหมือนเซลล์ส่งของปกติจริงๆครับแต่จุดที่ทำให้อ้อมและพี่น้อยต้องสะดุดตาคือจังหวะที่พนักงานชื่อเก่งเดินลงจากรถเขาไม่ได้เดินเข้าไปในร้านทันทีแต่เขากลับมองซ้ายมองขวาอย่างมีพิรุธและทำท่าเหมือนส่งสัญญาณมือให้ใครบางคนที่แอบซุ่มอยู่แถวนั้นดูนั่นสิอ้อมพวกมันไม่ได้มีแค่ 4-5 คนแน่ๆพี่น้อยพูดเสียงสั่นเมื่อเห็นชายอีกคนขี่รถมอเตอร์ไซค์วนไปมาอยู่แถวหน้าร้านตลอดเวลาที่พวกมันกำลังขนของซึ่งคนนี้คือคนที่คอยดูต้นทางให้ว่าจะมีตำรวจหรือคนแปลกหน้าเข้ามาหรือไม่มันเป็นแผนการที่วางมาอย่างรัดกุมและเป็นมืออาชีพจนหน้าขนลุกอ้อมพยายามซูมภาพเพื่อดูป้ายทะเบียนรถกระบะแต่ภาพกลับมัวจนมองไม่ออกคล้ายกับว่าพวกมันจงใจทำให้ป้ายทะเบียนสกปรกหรือมีอะไรบางอย่างมาบังไว้ความรู้สึกผิดเริ่มกัดกินใจพี่น้อยมากขึ้นเรื่อยๆเธอเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองซ้ำๆว่าทำไมถึงมองไม่เห็นความผิดปกติเหล่านั้นทำไมถึงยอมให้ความโลภเล็กๆน้อยๆเรื่องของแถมเบียร์2 ลังมาบังตาจนลืมตรวจสอบของให้ดีน้าไม่น่าไปเชื่อมันเลยอ้อมเงิน100,000น้าต้องเก็บมาทั้งชีวิตนะพี่น้อยบีบมือหลานสาวแน่นอ้อมได้แต่นิ่งเงียบและพยายามหาข้อมูลในโซเชียลมีเดียจนกระทั่งเธอเข้าไปในกลุ่ม Facebook ของพ่อค้าแม่ค้าในจังหวัดและพบโพสต์หนึ่งที่ทำให้เธอต้องตาโตในโพสต์นั้นมีรูปภาพของชายที่หน้าตาคล้ายวิสรุตเปียบพร้อมกับแคปชั่นเตือนภัยว่าระวังขบวนการเซลล์ปลอมหลอกขายเบียร์แถมโปรโมชั่นหนักๆสุดท้ายได้แต่กล่องเปล่าอ้อมรีบอ่านคอมเมนต์และพบว่าพี่น้อยไม่ใช่เหยื่อรายแรกมีร้านชำในอำเภอใกล้เคียงโดนไปแล้วหลายรายบางรายสูญเงินเกือบ 200,000 บาทพฤติกรรมของพวกมันเหมือนกันทุกประการคือเลือกเหยื่อที่เป็นร้านเปิดใหม่มีเจ้าของเป็นผู้สูงอายุและเน้นการเข้าหาด้วยกิริยาที่สุภาพเรียบร้อยยิ่งอ่านข้อมูลพี่น้อยก็ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองกำลังเผชิญหน้ากับอสุรกายที่ไม่มีตัวตนพวกมันย้ายที่ไปเรื่อยๆไม่เคยอยู่กับที่เกิน2 วันข้อมูลที่ได้มาทำให้เห็นภาพกว้างของขบวนการนี้ว่าพวกมันทำงานกันเป็นเครือข่ายใหญ่มีการแบ่งหน้าที่กันชัดเจนทั้งฝ่ายหาเหยื่อฝ่ายเจรจาและฝ่ายจัดการสินค้าลวงตาอ้อมพยายามรวบรวมหลักฐานและคอมเมนต์จากผู้เสียหายรายอื่นๆเพื่อจะนำไปแจ้งความแต่แล้วเธอก็เหลือบไปเห็นคอมเมนต์ล่าสุดที่เพิ่งถูกโพสต์เมื่อ10 นาทีที่แล้วคอมเมนต์นั้นระบุว่าเห็นรถกระบะลักษณะคล้ายในรูปจอดอยู่ที่ร้านชำตรงทางเข้าหมู่บ้านทุ่งรวงทองห่างจากที่นี่ไปแค่30 กิโลเมตรเองครับหัวใจของพี่น้อยกลับมาเต้นแรงอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่ด้วยความกลัวแต่เป็นความแค้นที่ต้องการความยุติธรรม
อ้อมมองน้าสาวแล้วพยักหน้ากันโดยไม่ต้องพูดอะไร ทั้งสองตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจในพื้นที่นั้นทันที แต่สิ่งที่พวกเธอไม่คาดคิดคือ ขบวนการนี้มันอาจจะไหวตัวทัน และมีแผนรองรับที่ซับซ้อนกว่าที่พวกเธอจินตนาการไว้หลายเท่า เสียงล้อรถที่บดไปบนถนนลาดยางขรุขระดังสะท้อนกล้องอยู่ในหัวของพี่น้อยตลอดทางที่มุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านทุ่งรวงทองอ้อมบังคับพวงมาลัยด้วยความใจเย็นแต่แฝงไปด้วยความเร่งรีบในขณะที่พี่น้อยนั่งเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่างมือยังคงกำใบเสร็จรับเงินปลอมแผ่นนั้นไว้แน่นจนมันยับยู่ยี่ความรู้สึกผิดยังคงเกาะกินใจเธอไม่หายน้าไม่น่าใจง่ายเลยอ้อมถ้าวันนั้นน้าไม่โลภอยากได้เบียร์แถม2 ลังนั่นเรื่องแบบนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นพี่น้อยรำพึงออกมาด้วยเสียงที่สั่นเครืออ้อมเหลือบมองน้าสาวด้วยความเห็นใจเธอเข้าใจดีว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของความโลภแต่มันคือการที่มิจฉาชีพใช้ความไว้วางใจมาเป็นเครื่องมือน้าอย่าโทษตัวเองเลยครับพวกมันทำงานกันเป็นอาชีพมันรู้จุดอ่อนของคนทำมาหากินน้าเห็นไหมว่าพวกมันไม่ได้แค่มาขายของแต่มันมาขายความสะดวกสบายมันบอกว่าจะขนของให้จะเรียงของให้ซึ่งนั่นคือสิ่งที่คนอายุเยอะอย่างน้าต้องการที่สุดอ้อมพยายามวิเคราะห์จิตวิทยาที่วิสรุตใช้เพื่อให้น้าสาวรู้สึกดีขึ้นในมุมมองของอาชญากรรมทางเศรษฐกิจมิจฉาชีพกลุ่มนี้ไม่ได้เลือกเหยื่อแบบสุ่มครับแต่พวกมันมีการทำกันบ้านมาอย่างดีพวกมันจะตระเวนดูร้านที่เพิ่งทาสีใหม่ร้านที่มีป้ายไวนิลบอกว่ากำลังจะเปิดกิจการเพราะร้านเหล่านี้มักจะยังไม่มีระบบการจัดการที่รัดกุมและเจ้าของร้านมักจะอยู่ในสภาวะที่ตื่นเต้นจนขาดความระมัดระวังพวกมันจะเสนอสิ่งที่เรียกว่าข้อเสนอที่ปฏิเสธไม่ได้เพื่อปิดกั้นการใช้ตรรกะเหตุผลของเหยื่อแล้วแทนที่ด้วยอารมณ์ความรู้สึกว่าต้องรีบตัดสินใจก่อนที่จะเสียโอกาสรถของอ้อมเลี้ยวเข้าสู่เขตหมู่บ้านทุ่งรวงทองบรรยากาศที่นี่ดูคล้ายกับหมู่บ้านของพี่น้อยมากเป็นชุมชนที่กำลังขยายตัวและมีร้านค้าเกิดใหม่หลายแห่งอ้อมชะลอความเร็วลงสายตาสอดสายหารถเก๋งสีขาวและรถกระบะ3 คันนั้นหัวใจของพี่น้อยเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆจนเธอรู้สึกจุกที่หน้าอกความแค้นและความกลัวเริ่มผสมปนเปกันจนแยกไม่ออกทันใดนั้นเองที่สุดถนนเส้นหลักหน้าวัดประจำหมู่บ้านอ้อมสังเกตเห็นกลุ่มคนและรถยนต์ที่ดูคุ้นตาจอดอยู่หน้าร้านชำหลังคาเพิงหมาแหนรถเก๋งสีขาวสะอาดตาสะท้อนแสงแดดยามบ่ายดูเด่นชัดเกละและที่สำคัญคือรถกระบะ3 คันที่มีโครงเหล็กบรรทุกของพรุงพรังจอดเรียงกันอยู่พี่น้อยจำได้ทันทีนั่นไงอ้อมรถพวกมันรถของวิสรุตเธอตะโกนออกมาด้วยความตื่นเต้นจนตัวสั่นแต่อ้อมรีบปรามน้าสาวไว้ให้ใจเย็นๆเพราะสถานการณ์ตอนนี้พวกเธอยังไม่รู้ว่ากลุ่มมิจฉาชีพมีอาวุธหรือมีคนซุ่มอยู่อีกเท่าไหร่การบุ่มบามเข้าไปอาจจะทำให้เหยื่อรายใหม่และตัวพวกเธอเองตกอยู่ในอันตรายอ้อมตัดสินใจจอดรถห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ50 เมตรโดยอาศัยร่มเงาของต้นก้ามปูใหญ่เป็นที่กำบังเธอหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาซูมภาพเพื่อดูเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นหน้าร้านชำของยายบุญหญิงชราท่าทางใจดีที่กำลังยืนยิ้มแย้มคุยอยู่กับวิสรุตภาพที่เห็นมันเหมือนหนังม้วนเดิมที่ฉายซ้ำครับวิสรุตในชุดเชิ้ตดูดีกำลังถือแท็บเล็ตชี้ชวนให้ยายบุญดูรายการสินค้าในขณะที่ตองและเก่งกำลังเร่งมือลำเลียงลังกระดาษเข้าไปในร้านอย่างขยันขันแข็งดูสิอ้อมพวกมันทำเหมือนเดิมเป๊ะเลยพี่น้อยพูดกระซิบเสียงของเธอเต็มไปด้วยความโกรธแค้นเมื่อเห็นยายบุญกำลังควักห่อเงินออกมาเตรียมจะจ่ายเงินให้วิสรุตเหมือนที่เธอเคยทำไม่มีผิดเพี้ยนจิตวิทยาการสร้างความเชื่อถือผ่านบุคลิกภาพและบริการของวิสรุตยังคงทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพยายบุญดูไม่มีทีท่าว่าจะระแวงเลยแม้แต่น้อยเธอยังเดินไปลูบหลังพนักงานเหล่านั้นอย่างเอ็นดูที่มาช่วยจัดของให้ถึงที่อ้อมพยายามโทรติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เธอแจ้งไว้ก่อนหน้านี้แต่สัญญาณในจุดนั้นกลับขาดหายทำให้การสื่อสารติดขัดโธ่เอ้ยมาเป็นอะไรตอนนี้อ้อมสะบัดออกมาด้วยความหงุดหงิดเธอหันไปมองหน้าพี่น้อยที่ตอนนี้ดูเหมือนจะทนไม่ไหวอีกต่อไปพี่น้อยเปิดประตูรถเตรียมจะก้าวลงไปแต่ถูกอ้อมดึงแขนไว้น้าจะไปไหนครับมันอันตรายนะพี่น้อยหันมามองด้วยสายตามุ่งมั่นน้าปล่อยให้ยายคนนั้นโดนแบบน้าไม่ได้อ้อมเงิน100,000ของคนแก่มันคือทั้งชีวิตของเขานะคำพูดของพี่น้อยทำให้อ้อมต้องหยุดคิด
ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับจิตใจของเหยื่อที่เป็นผู้สูงอายุนั้น มันยิ่งใหญ่กว่ามูลค่าเงินสดซะอีก เพราะมันคือการทำลายความหวังและศักดิ์ศรีของคนที่อยากจะพึ่งพาตัวเองในช่วงบั้นปลาย ในขณะที่พวกเธอตัดสินใจกันอยู่ พลันสายตาของอ้อมก็เหลือบไปเห็นชายที่ขี่มอเตอร์ไซค์วนเวียนอยู่คนเดิม เขาเริ่มสังเกตเห็นรถของอ้อมที่จอดแช่อยู่นานเกินไป ชายคนนั้นจอดมอเตอร์ไซค์แล้วมองตรงมาที่รถด้วยสายตาพิรุษก่อนจะรีบหยิบวิทยุสื่อสารขึ้นมาพูดบางอย่าง มันเห็นเราแล้วอ้อม พี่น้อยร้องบอกด้วยความตกใจ ในวินาทีเดียวกันนั้นเอง วิสรุตที่กำลังจะรับเงินจากยายบุญก็ชะงักไป เขาหันไปมองตามสัญญาณของลูกน้องที่ดูต้นทาง ท่าทางที่เคยดูสุภาพเรียบร้อย เปลี่ยนเป็นความลนลานและดุดันขึ้นมาทันที เขารีบคว้าห่อเงินจากมือยายบุญโดยไม่รอใบเสร็จ และตะโกนสั่งลูกน้องให้รีบขึ้นรถ หยุดเดี๋ยวนี้ไอ้หัวขโมย พี่น้อยทนไม่ไหวอีกต่อไป เธอกระโดดลงจากรถแล้ววิ่งเข้าหาขบวนการมิจฉาชีพเหล่านั้นด้วยแรงทั้งหมดที่มียายบุญยืนอึ้งทำอะไรไม่ถูกเมื่อเห็นหญิงแปลกหน้าวิ่งตรงเข้ามาพร้อมเสียงตะโกนด่าทอ วิสรุตกระโดดขึ้นรถเก๋งแล้วเร่งเครื่องจนควันดำคลุ้งไปหมด ส่วนรถกระบะทั้ง3คันก็พยายามจะถอยกรูดออกมาอย่างรวดเร็ว โดยไม่สนว่าจะมีใครขวางอยู่หรือไม่ ความโกลาหลเกิดขึ้นหน้าร้านชำของยายบุญอ้อมรีบขับรถตามไปขวางทางออกของรถกระบะคันสุดท้ายไว้ได้ทันท่วงที แต่ทว่ารถเก๋งของวิสรุตและรถกระบะอีก2คันกลับหักหลบออกทางไหลถนนแล้วซิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งลูกน้อง1คนคือเก่งและรถกระบะที่บรรทุกกล่องเปล่าไว้เบื้องหลัง การเผชิญหน้าสำคัญเริ่มต้นขึ้นแล้ว แต่ความจริงที่น่าตกใจกว่ากำลังรอพวกเธออยู่ในรถคันที่หนีไม่ทันนั่นเอง เสียงฝุ่นตลบอบเอาค่อยๆจางลงพร้อมกับความเงียบที่น่าอึดอัดใจรถกระบะคันสุดท้ายถูกรถของอ้อมจอดขวางหน้าในระยะประชิดเก่งที่นั่งอยู่หลังพวงมาลัยหน้าถอดสีมือของเขาสั่นจนเห็นได้ชัดเมื่อเห็นพี่น้อยเดินตรงเข้ามาด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและโกรธแค้นยายบุญที่ยืนตัวสั่นอยู่ข้างๆเริ่มเข้าใจสถานการณ์มากขึ้นเมื่อเห็นกองกล่องกระดาษที่ถูกทิ้งไว้กระจัดกระจายจากการถอยรถอย่างรนรานลงมาแกกล้าดียังไงมาทำกับคนแก่แบบนี้เสียงของพี่น้อยสั่นเครือแต่ทรงพลังเก่งค่อยๆเปิดประตูรถลงมาท่าทางอวดดีและขยันขันแข็งที่เคยแสดงออกมาเมื่อครู่หายไปจนหมดสิ้นเหลือเพียงชายหนุ่มขี้กลาดที่พยายามจะหาทางเอาตัวรอดเขาพยายามจะวิ่งหนีแต่อ้อมและชาวบ้านแถวนั้นที่เริ่มออกมาดูเหตุการณ์ช่วยกันล้อมเขาไว้ได้ทันท่ามกลางความวุ่นวายนั้นอ้อมรีบเข้าไปตรวจสอบในรถกระบะและพบหลักฐานชิ้นสำคัญมันคือสมุดจดรายการร้านค้าที่มีรายชื่อร้านชำเปิดใหม่นับร้อยแห่งถูกขีดค่าด้วยปากกาสีแดงซึ่งแต่ละชื่อที่ถูกขีดค่าหมายถึงเหยื่อที่ถูกปล้นเงินไปแล้วพี่น้อยมองดูรายชื่อเหล่านั้นด้วยน้ำตาคลอเบ้าเธอเห็นชื่อร้านของเธออยู่ในนั้นด้วยพวกแกทำแบบนี้มานานแค่ไหนเห็นชีวิตคนอื่นเป็นอะไรถึงได้กล้าเหยียบย่ำความหวังของเขาเพื่อเงินแค่ไม่กี่แสนเก่งก้มหน้าเงียบไม่ยอมตอบคำถามจนกระทั่งเสียงโทรศัพท์มือถือที่ตกอยู่บนเบาะรถดังขึ้นชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอคือบอสซึ่งพี่น้อยจำได้แม่นว่านั่นคือเบอร์ของวิสรุตอ้อมกดรับสายและเปิดลำโพงทันทีเสียงที่ลอดออกมาจากปลายสายไม่ใช่เสียงนุ่มนวลของเซลล์ผู้หวังดีอีกต่อไปแต่มันคือเสียงตะคอกที่เต็มไปด้วยความหยาบคายเฮ้ยเก่งมัวทำอะไรอยู่ทำไมยังไม่ตามมาวะกูบอกแล้วไงว่าถ้าเห็นท่าไม่ดีให้รีบทิ้งของแล้วหนีเลยเงินที่ได้มาจากไอ้แก่ร้านนั้นกูเอามาครบแล้วรีบตามมาที่จุดนัดพบที่โกดังเก่าด่วนคำพูดนั้นเหมือนค้อนที่ทุบลงบนกลางใจของทุกคนที่ได้ยินโดยเฉพาะยายบุญที่เกือบจะเสียเงินแสนไปเพียงแค่ไม่กี่วินาทีความจริงที่ซ่อนอยู่หลังม่านของความสุภาพคือสันดานอาชญากรที่มองเหยื่อเป็นเพียงแค่ไอ้แก่หรือแหล่งเงินทุนที่หามาได้ง่ายๆอ้อมไม่รอช้าเธอรีบส่งพิกัดที่วิสรุตพูดถึงให้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่กำลังเดินทางมาถึงในเวลาไม่กี่นาทีต่อมาพลังของการร่วมมือกันระหว่างเหยื่อและพลเมืองดีกำลังจะนำไปสู่การทลายรังของพวกปลวกที่คอยกัดกินสังคมให้สิ้นซากในพาร์ทสุดท้ายนี้ครับ
แสงไฟสีแดงน้ำเงินจากรถตำรวจสาดส่องไปทั่วบริเวณโกดังร้างท้ายหมู่บ้านที่เงียบเชียบ วิสรุตที่กำลังนั่งนับเงินสดหลายปึกใหญ่บนกระโปรงรถเก๋งสีขาว ไม่ทันได้ตั้งตัว เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าโอบล้อมทุกทิศทาง ชายที่เคยดูภูมิฐานในชุดเชิ้ตสะอาดสะอ้าน บัดนี้ลงไปนอนหมอบกับพื้นถนนที่สกปรก ใบหน้าแนบติดดิน ท่าทางที่เคยน่าเชื่อถือพังทลายลงไม่เหลือชิ้นดี เมื่อเขาถูกใส่กุญแจมือ ความจริงที่น่าสลดใจก็ถูกเปิดเผยออกมาว่า ขบวนการนี้ไม่มีบริษัท ไม่มีตัวตนจริง ทุกอย่างคือละครฉากใหญ่ที่ถูกเซตขึ้นมาเพื่อตบตาคนซื่อ พี่น้อยยืนมองภาพนั้นด้วยความรู้สึกที่ว่างเปล่า แม้เธอจะได้เงินของเธอคืนมาส่วนหนึ่งจากการตรวจค้นรถของวิสรุตแต่มันก็ไม่สามารถชดเชยความรู้สึกที่ถูกทำลายไปได้ เธอมองเห็นกระจกแห่งกรรมที่กำลังสะท้อนภาพของชายผู้โลภมาก วิสรุตคิดว่าเขาฉลาดกว่าใครที่ใช้จิตวิทยาและความสะดวกสบายมาหลอกคนอื่น แต่สุดท้ายความฉลาดที่ขาดศีลธรรมก็นำพาเขาไปสู่กรงขัง ที่ซึ่งเงินแสนหรือคำพูดที่สวยหรูก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้อีกต่อไป ทางรอดที่สำคัญที่สุดสำหรับเหล่าพ่อค้าแม่ค้าร้านชำในยุคนี้ ไม่ใช่แค่มีสินค้าที่ครบถ้วนครับ แต่มันคือการมีสติที่รู้เท่าทัน บทเรียนของพี่น้อยสอนให้เรารู้ว่า ความสะดวกสบายที่มาพร้อมข้อเสนอที่ดูดีเกินจริง มักจะมีราคาที่ต้องจ่ายแพงเสมอ การสั่งซื้อสินค้าควรทำผ่านตัวแทนที่ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการเท่านั้น ห้ามจ่ายเงินสดจำนวนมากให้กับบุคคลแปลกหน้าที่เพิ่งพบกันครั้งแรก และที่สำคัญที่สุดคือ การตรวจสอบสินค้าทุกกล่องก่อนที่จะเปลี่ยนมือเป็นเงินทองของเรา อย่าปล่อยให้ความเกรงใจหรือความเหนื่อยล้ามาเป็นกำแพงที่ทำให้เรามองไม่เห็นความผิดปกติ ปัจจุบันพี่น้อยกลับไปเปิดร้านชำของเธออีกครั้ง แม้จะมีความหวาดระแวงอยู่บ้าง แต่เธอก็แข็งแกร่งขึ้น เธอติดตั้งกล้องวงจรปิด และมีสมุดเครือข่ายร้านค้าในชุมชน เพื่อคอยแจ้งเตือนข่าวสารกันและกัน ร้านชำเล็กๆของเธอบัดนี้ไม่ได้มีเพียงสินค้าไว้ขายครับ แต่มีเกราะป้องกันใจที่สร้างขึ้นมาจากบทเรียนราคาแสนบาท ที่เธอจะไม่มีวันลืมไปชั่วชีวิต เรื่องราวทั้งหมดนี้เตือนใจเราเสมอว่า ในโลกที่การหลอกลวงพัฒนาไปตามกาลเวลา ความซื่อสัตย์และการช่วยเหลือกันในชุมชน คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด อย่าลืมนะครับว่า หน้ากากที่สวยหรูอาจซ่อนความเน่าเฟะไว้ภายใน และความจริงมักถูกซ่อนไว้หลังม่านเสมอสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรายการหลังม่านสีเทาสวัสดีครับ